น้ำตกเพียงดินอำเภอหนองหินจังหวัดเลยอีกแล้วครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศแบบเต็มๆกันเลยนะครับสำหรับน้ำตกเพียงดินว่าจะมีความสวยงามแล้วก็น่าเที่ยวขนาดไหนไปกันเลยครับก่อนอื่นเราก็ต้องเดินลงไปน้ำตกก่อนนะครับซึ่งทางลงน้ำตกค่อนข้างจะชันนะครับน้ำตกเพียงดินก็อย่างที่ชื่อบอกแหละครับน้ำตกคำว่าเพียงดินก็คือดินอยู่ตรงเนี้ยนะครับเพียงก็หมายถึงว่าเท่ากับนะครับหรือว่ามันเพียงกันนะครับภาษาอีสานมันเพียงกันแล้วก็มันคือน้ำตกอยู่ที่ผิวดินนะครับแล้วก็มันก็ตกลงไปข้างล่างนะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้ความเข้าใจของผมเองนะครับ อาจจะข้อที่จริงอาจจะไม่นี่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปที่น้ำตกกันนะครับทางค่อนข้างจะชันนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศความสวยงามของน้ำตกนะครับผมเดี๋ยวดูทางลงครับว่ามันชันขนาดไหนนี่นะครับทางลงนะครับลงมาแป๊บนึงก็จะถึงน้ำตกชั้นแรกเลยนะครับมีน้ำตกชั้นแรกนี่ก็จะมีแอ่งน้ำนะครับไว้ให้เราเล่นด้วยนะครับวันนี้น้ำใสนะครับถ้าปกติถ้ามาช่วงที่ฝนตกหนักๆเลยนะครับก็น้ำอาจจะไม่ใช่สีแบบนี้นะครับอาจจะเป็นสีโอนตินไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูตรงแอ่งน้ำนะครับนี่แอ่งน้ำตัวนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันแต่ผมก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะลึกขนาดไหนนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่แอ่งน้ำเลยสวยครับน้ำตกเพียงดินนะครับเป็นน้ำตกที่น่ามาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับเดินทางไม่ยากนะครับผมเดินทางมาไม่ยากเลยสำหรับน้ำตกเพียงดินแห่งนี้นะครับห่างจากอำเภอหนองหินนะครับประมาณ10 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมนี่เลยนะครับอันนี้ชั้นที่1นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูชั้นที่2นะครับนี่ชั้นที่2ก็คือบริเวณนี้นะครับก็จะมีการทำเป็นฝายนะครับกั้นน้ำไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับได้มาเล่นน้ำกันนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปในชั้นที่2นะครับนี่เลยนะครับทางลงชันนิดนึงนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับในการลงสำหรับทางลงนะครับก็จะมีการเอาซีเมนต์นะครับแล้วก็ก้อนหินมาทำเหมือนบันไดครับให้เราลงแต่ว่าตอนนี้มันก็มีความชำรุดสักนิดนึงนะครับผมก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับอุ้ยนี่ก็คือทางลงนะครับนี่น้ำตกชั้นที่2นะครับก็จะมีความสวยงามนะครับมากขึ้นนะครับผมใช้คำว่ามากขึ้นแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะมีความสูงนะครับกว่าชั้นแรกนะครับประมาณนึงนะฮะแล้วก็น้ำนะครับก็จะตกลงเขาเรียกอะไรไหลตกลงมานะครับเป็นม่านเลยนะครับนี่ก็คือน้ำตกนะครับพอเราลงมาเป็นชั้นที่2ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่สวยไหมครับทุกคนนะครับบริเวณนี้นะครับก็สามารถเล่นน้ำกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปใกล้ๆนะครับนอกจากนี้นะครับเขาก็มีการกั้นฝายนะครับตรงนี้นะครับไว้ให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ลงเล่นน้ำกันด้วยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับที่จะไม่มีที่เล่นน้ำนะครับก็จะมีฝายตรงนี้ด้วยนะครับน้ำไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับน้ำไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะมีไหลลงไปข้างล่างอีกนะครับแต่ผมวันนี้ก็อาจจะคงไม่ได้พาลงไปนะครับข้างล่างเท่าไหร่นะครับนี่ก็มีตรงนี้ด้วยนะครับฝายนะครับมีอยู่3ฝายด้วยกันสำหรับท่านนี้นะครับสามารถมาเล่นได้นะครับบริเวณนี้นะครับสามารถนำเสื่อหรือว่าโต๊ะปิกนิกนะครับมาตั้งแล้วก็นั่งรับประทานอาหารนะครับแบบปิกนิกนะครับชิลๆก็ได้เลยนะครับเป็นไงครับน้ำตกเพียงดินน่ามาเที่ยวหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปเล่นน้ำนะครับด้านล่างนะครับวันนี้น้ำใสจริงๆนะครับเห็นไหมฮะนี่มองเห็นพื้นเลยนะครับน้ำใสมากๆเลยนะครับเนี่ยครับทุกคนตรงนี้นะครับมีตอไม้นะครับให้เราได้มายืนถ่ายรูปกันสวยๆเลยนะครับสำหรับน้ำตกเพียงดินนะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นน้ำได้นะครับ
จริงๆแล้วผมก็อยากเล่นน้ำเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้เอาชุดมาแค่ชุดเดียวไม่ได้เอามาเปลี่ยนนะครับก็เลยไม่ได้เล่นนะครับสามารถถ่ายรูปได้เลยเป็นไงกันบ้างครับทุกคนน้ำตกเพียงดินที่ผมพามาเที่ยวในวันนี้สวยใช่ไหมล่ะครับสำหรับใครที่มีความชอบในธรรมชาติสายน้ำต้นไม้ภูเขาผมก็อยากจะชวนมาเที่ยวที่น้ำตกเพียงดินแห่งนี้นะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสายน้ำและเวลาไม่มีวันไหลย้อนกลับอย่างแน่นอนทุกๆชีวิตทุกๆสิ่งในโลกใบนี้ต้องดำเนินต่อไปชีวิตของคนเราก็เหมือนกันต้องก้าวเดินไปข้างหน้าก้าวไปอย่างมั่นใจก้าวไปอย่างมั่นคงและเราก็จะถึงจุดหมายในที่สุดขอให้ทุกๆคนมีความสุขในการดำเนินชีวิตและมีความสุขกับการท่องเที่ยวเหมือนกับผมในวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ